สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับยังอยู่ที่สายดันในตำนานครับโทมัสึหรือว่าคุณปู่ซามูไรโทมัสึ D83E ครับโอ้ปรับไปมีดดันนี่ครับปรับได้จะเอาเอียงยังไงก็ได้ครับลูเซอร์ขนาด20 ตันพี่น้อง6 สูบไม่มีเทอร์โบค่อนข้างจะหาดูยากครับงานนี้เจอฝุ่นไฟแท็กประมาณ50 เซนครับแคเรียร์2โรลเลอร์5โรลเลอร์6นะครับอายุก็น้ำนี่น่าจะเบียด40ครับโอ้6 สูบเทอร์โบนะพี่น้องโทษทีมีเทอร์โบครับ D83E มีเทอร์โบเอาให้พี่น้องได้ชมกันโอ้แรงเดี๋ยวเขาจะดันให้ดูวันนี้อาจจะดันไม่ค่อยเยอะแต่ตกแต่งขอบทางครับเขาก็จะปรับไปมีดให้เอียงนะครับปรับเอียงได้เลยสภาพรอมากครับคุณปู่เนี่ยยังรอเลยแล้วก็หาดูยากครับในเมืองไทยหรือว่าในโลกD83E จัดให้ครับดูตัวเขาบ้างครับยังหล่อสีเดิมๆเลยไม่เคยทำสีก็จะมีผู้ช่วยคอยเอาไม้ออกเศษไม้ครับทั้งเชื้อเพลิงนั้นอยู่ข้างหลังไฮดรอลิกอยู่ข้างๆครับนี่ครับเดินตรงนี้นะครับจะปิดตัวคุณไม่ต้องคุณฝั่งรถคุณเยอะครับแม่กว่าจะได้คลิปให้พี่น้องได้ชมกันนี่คุณกระจายแล้วครับงานนี้ใจดูได้ครับยูทูบช่องชาติเจริญทรัพย์เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ครับ982723752สายดันในตำนาน โ
เจอไม้ครับเจอไม้เดี๋ยวให้ลูกพี่เอาออกก่อนเขาจะแรงครับเอาลูกกลับคืนนะพี่น้องเอาเศษไม้ออกก่อนมาแล้วครับพี่น้องสายดันโอ้นี่จัดหนักครับพลังมหาศาลครับน่าจะ200ไม่ต่ำกว่า200แรงม้านะครับ6สูบเทอร์โบเครื่องยนต์โคมัตสึนี่แหละครับพลังทั้งคุณผมขับรถฝีมือนะระบบเป็นนุ่นครับดึงเข้าดึงออกไม่ไหวแล้วพี่น้องอากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาดูใหม่ตอนที่ดันนะครับอันนี้แค่ปาดกลับทางก็ถือว่ากรมที่ดินก็พัฒนาประเทศชาติแล้วก็พัฒนาเส้นการคมนาคมนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้กันตามชนบทต่างๆนะครับทั่วประเทศก็ต้องยกเครดิตให้เขานะครับถือว่าไม่มีกรมที่ดินก็ไม่มีทางเข้าทุ่งนาเด้พี่น้องเข้าสวนเข้าไร่นะแต่ในเมืองแกไม่ทำหรอกนะครับ ในเมืองให้เข้าเมืองอันนั้นให้คนอื่นครับอันนี้บุกเบิกทางให้เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับนะที่ตาบอดก็จะเข้าถึงเข้าถนนหนทางเข้าสวนเข้าไร่ทำเกษตรได้ครับนะก็ไม่ต้องไปอยู่ในเมืองกรุงแออัดนะครับอยู่แบบต่างจังหวัดก็อยู่ได้นะบ้านเกิดเมืองนอนสนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ